สวัสดีค่ะนิยายสั้นจบในตอนเรื่องซ่อนรักเมียคืนเดียวรุ้งไพลินหญิงสาววัย22ปีผิวขาวอมชมพูหน้าสวยดวงตากลมโตกำลังจัดกระเป๋าเดินทางอย่างตั้งใจในบ้านพักแห่งหนึ่งของรัฐมินนิโซตาประเทศอเมริกามารดาของเธอได้จากไปตั้งแต่ปลายปีที่แล้วบิดาและมารดาของเธอนั้นแยกทางกันตั้งแต่หญิงสาวอายุเพียง14ปีโดยเธอติดตามผู้เป็นมารดามาอยู่ที่อเมริกาส่วนชัชวินพี่ชายต้องอยู่กับผู้เป็นบิดาซึ่งเป็นตำรวจอยู่ที่จังหวัดเชียงรายและได้เสียชีวิตแล้วเช่นกันก่อนที่มารดาจะจากไปด้วยความเป็นห่วงจึงกำชับให้รุ้งไพลินกลับเมืองไทยและไปอยู่บ้านที่เชียงรายหลังจากที่หญิงสาวเคลียร์ทุกอย่างเสร็จแล้วจึงซื้อตั๋วกลับประเทศไทยเมื่อจัดกระเป๋าเรียบร้อยก็หยิบมือถือจากหัวเตียงกดโทรหาพี่ชายทันทีพี่วินพรุ่งนี้รุ้งจะเดินทางกลับเมืองไทยแล้วพี่วินมารับรุ้งที่สนามบินด้วยนะคะเดี๋ยวอย่าเพิ่งมาช่วงนี้พี่ไม่สะดวกไปรับนะชัชวินถึงกับร้องเสียงหลงไม่กล้าบอกกับน้องสาวถึงความปลอดภัยหากจะเดินทางกลับเมืองไทยในช่วงนี้แต่รุ้งจองตั๋วเรียบร้อยแล้วนี่คะรุ้งรีบโทรไปเลื่อนตั๋วก่อนถ้าพี่สะดวกเมื่อไรจะรีบโทรไปบอกนะพี่งานยุ่งมากเลยจะยุ่งอะไรขนาดนั้นคะหรือว่าพี่ไม่รักน้องแล้วถึงไม่อยากให้น้องไปหาไม่ใช่อย่างนั้นโอ้ยพี่จะอธิบายยังไงดีรุ้งถึงจะเข้าใจช่วงนี้ไม่ปลอดภัยจริงๆไม่ปลอดภัยยังไงพี่วินก็อธิบายมาสิคะเรื่องมันยาวน่ะไม่อยากคุยทางโทรศัพท์เอาเป็นว่าช่วงนี้แกอย่าเพิ่งมาก็แล้วกันไม่รู้ล่ะถ้าพี่วินอธิบายไม่ได้รุ้งจะเดินทางตามกำหนดเดิมเดี๋ยวรุ้งส่งรายละเอียดให้นะคะน้องสาวพูดแค่นั้นแล้วตัดสายทันทีอ้าวเฮ้ยไอ้รุ้งอย่าเพิ่งวางสิวะเมื่อชัชวินโทรกลับก็ไม่สามารถติดต่อได้แล้วชายหนุ่มได้แต่ร้อนใจเต็มไปด้วยความกังวลเพราะเมื่อเดือนที่แล้วชัชวินมีปัญหากับพ่อเลี้ยงดิเรกนักธุรกิจสีเทาเจ้าของบ่อนการพนันและขบวนการค้ายาเสพติดโดยชัชวินเป็นผู้แจ้งเบาะแสให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจจนนำไปสู่การสกัดจับยาเสพติดล็อตใหญ่ทำให้พ่อเลี้ยงดิเรกต้องสูญเงินไปหลายสิบล้านจึงเป็นเหตุให้ชัชวินถูกคนของพ่อเลี้ยงตามล่าจนต้องหนีจากประเทศไทยไปกบดานอยู่ที่สิงคโปร์ชั่วคราวเพื่อรอให้เรื่องคลี่คลายแล้วค่อยกลับมาในขณะที่ชัชวินคิดหาวิธีแก้ปัญหาเรื่องน้องสาวอยู่นั้นใบหน้าของใครบางคนก็ผุดขึ้นสู่สมองณที่ไร่ฉัตรบดินทร์จังหวัดเชียงรายรถกระบะคันใหญ่สีดำแล่นมาด้วยความเร็วสูงก่อนจะหยุดนิ่งสนิทตรงหน้าชายหนุ่มรูปร่างสูงใหญ่ที่กำลังยืนคุยอยู่กับชายวัยกลางคนอยู่ด้านหน้าโรงงานแปรรูปและคลังเก็บผลผลิตทางการเกษตรชายหนุ่มที่ยืนอยู่หน้ารถถึงกับยกมือเท้าสะเอวขับรถยังไงวะอยากโดนเตะใช่ไหมผู้เป็นนายเอ่ยเสียงเข้มหากทว่าเด็กหนุ่มที่ก้าวลงมาจากรถกับยิ้มกว้างนายอย่าเพิ่งโมโหครับมีโทรศัพท์ด่วนครับเอ็มพูดขึ้นพร้อมกับยื่นมือถือมาตรงหน้าอะไรวะใครโทรมาผู้เป็นนายถามและยังไม่รับสายจากคุณชัชวินครับนายชื่อของคนโทรทำให้เขตผู้เป็นนายรับมือถือมาไว้แล้วเดินเข้าไปคุยด้านในมีอะไรวะวินเฮ้ยเขตฉันมีเรื่องรบกวนแกหน่อยช่วยไปรับน้องสาวให้หน่อยว่ะคือตอนนี้ฉันอยู่สิงคโปร์ไปรับไม่ได้ว่ะแล้วแกไปทำอะไรที่นั่นก็ไอพอเลี้ยงดิเรกมันยังตามล่าตัวฉันอยู่น้องสาวฉันจะกลับมาอยู่ไทยวันนี้แกไปรับแทนหน่อยฝากน้องฉันด้วยนะเว้ยเพื่อนจากนั้นชัชวินก็บอกรายละเอียดเกี่ยวกับเที่ยวบินพร้อมกับส่งรูปน้องสาวให้แล้วก็วางสายไปโดยที่เขตเองก็ไม่ทันจะปฏิเสธได้ร่างสูงยกข้อมือขึ้นดูนาฬิกาก่อนจะเดินเรี้ยวๆไปที่รถจะไปไหนครับนายผมจะขับรถให้เอ็มรีบวิ่งตามหลังผู้เป็นนายมาติดไม่ต้องฉันจะไปสนามบินแกรออยู่นี่แหละ
เขตสั่งลูกน้องแล้วขับรถ SUV คันใหญ่ออกไปอย่างรวดเร็วทิ้งฝุ่นตลบเอาไว้ด้านหลังเอาไงดีล่ะลุงเอ็มหันไปถามคนที่ยืนอยู่ข้างๆตนเป็นเชิงปรึกษางั้นเราก็ตามไปห่างๆก็แล้วกันอย่าให้รู้ตัวเด็กหนุ่มวิ่งขึ้นรถกระบะคันเดิมแล้วสตาร์ทออกไปทันทีเพื่อให้ตามทันคนที่เพิ่งขับรถออกไปเขตถึงสนามบินเป็นเวลาที่เครื่องลงพอดีชายหนุ่มมองรูปน้องสาวของเพื่อนในมือถือแล้วยืนรออยู่ที่ผู้โดยสารขาเข้าพร้อมกวาดตามองหาคนที่หน้าตาเหมือนในรูปที่เพื่อนส่งให้ทางไลน์จนกระทั่งผู้โดยสารเริ่มเบาบางลงเขาก็ยังไม่พบจนกระทั่งมีหญิงสาวผิวขาวใบหน้าหวานคนสุดท้ายลากกระเป๋ามาด้านหน้ารุ้งไพรินใช่ไหมหญิงสาวถึงกับหยุดชะงักมองมาด้วยความสงสัยสบตาชายหนุ่มแปลกหน้าจึงแน่ใจว่าถูกเขาทักขอโทษค่ะฉันไม่รู้จักคุณพูดจบก็ก้าวยาวๆออกไปทันทีผมเขตเป็นเพื่อนพี่ชายคุณไอวินมันไม่สะดวกให้ผมมารับคุณแทนชื่อของพี่ชายทำให้เรียวขาคู่สวยหยุดชะงักก่อนจะค่อยๆหันกลับมาทางเขาอีกครั้งด้วยความสงสัยแล้วตอนนี้พี่วินอยู่ที่ไหนคะผมยังบอกคุณไม่ได้เขาให้ผมมารับคุณไปพักที่บ้านผมก่อนไม่จำเป็นหรอกค่ะฉันดูแลตัวเองได้เดี๋ยวฉันไปพักที่โรงแรมก็ได้ค่ะแต่ผมรับปากเขาไว้แล้วนะพูดจบร่างสูงก็ตรงเข้าจับกระเป๋าแล้วลากเดินนำหน้าไปไม่สนใจแววตาขุ่นเขียวของรุ้งไพรินเมื่อเห็นเขาไม่หยุดรอหญิงสาวจึงเดินตามเขามาขึ้นรถยนต์คันใหญ่ขับพ้นตัวเมืองไปก็มองเห็นทุ่งกว้างเขียวขจีอีกนานไหมคะพี่วินจะติดต่อมาผมก็ไม่รู้เหมือนกันเขาไม่ได้บอกแต่คุณไม่ต้องเป็นห่วงเขาหรอกนะตอนนี้เขาปลอดภัยดีจากนั้นต่างคนต่างเงียบไม่ได้สนทนากันอีกเลยผ่านไปสักพักรุ้งไพรินรู้สึกว่าตัวรถวิ่งเร็วขึ้นจึงหันไปมองคนขับด้วยความสงสัยมีอะไรหรือเปล่าคะเหมือนว่าเรากำลังจะถูกตามนะอะไรนะคะแล้วใครตามเราหญิงสาวหันไปมองด้านหลังก็ต้องตกใจเมื่อพบว่ามีรถกระบะคันหนึ่งกำลังแล่นตามมาติดๆผมคิดว่าน่าจะเป็นพวกที่กำลังตามหาตัวพี่ชายของคุณแล้วเราจะทำยังไงดีคะคุณดันเบาะไปด้านหลังแล้วก้มตัวลงทำตามที่ผมบอกเขตมองกระจกหลังพร้อมกับเหยียบคันเร่งให้เร็วขึ้นเพื่อสลัดรถที่ตามมาเขาหันไปมองร่างเล็กข้างๆเจ้าตัวคงตกใจไม่น้อยจากนั้นก็โทรหาเอ็มซึ่งแน่ใจว่าคงขับตามมาดูแลเขาอยู่ห่างๆฉันกำลังถูกตามผมเห็นแล้วครับนายแล้วจะเอายังไงขับไปอีกไม่ไกลจะมีถนนที่ไม่มีทางออกนายเลี้ยวเข้าไปแล้วถ้ามันตามไปผมจะจัดการกับมันเองได้ฉันจะขับเข้าไปเขตเร่งเครื่องให้เร็วขึ้นเมื่อพบซอยที่เป็นเป้าหมายเขาจึงเลี้ยวเข้าไปและเป็นไปตามคาดพวกมันขับตามเข้ามาเขตจึงหยุดรถแล้วหันไปบอกกับรุ้งไพรินลงจากรถแล้วตามผมมาเร็วเข้าเขาบอกกับหญิงสาวที่ยังหน้าตาตื่นก่อนจะคว้ากระเป๋าขึ้นสะพายแล้วเปิดประตูก้าวตามลงไปเขตรีบจูงมือของเธอวิ่งเข้าไปในสวนลิ้นจี่ข้างทางไม่นานนักก็มีเสียงวิ่งตามมาด้านหลังพร้อมกับมีเสียงปืนดังขู่ตามมาหญิงสาวตกใจขยับเท้าให้เร็วขึ้นและด้วยความรีบร้อนไม่ทันได้ระวังตัวทำให้เท้าสะดุดกับรากไม้จนร่างเล็กกระเด็นไปข้างหน้าแล้วกิ้งไปตามร่องสวนเป็นอะไรมากหรือเปล่าที่ข้อเท้าเล็กมีรอยขีดข่วนของกิ่งไม้เลือดไหลซึมออกมาหญิงสาวสายหน้าไปมาไม่เป็นไรค่ะแค่ล้มเธอบอกเขาแล้วกัดฟันยื่นมือออกไปจับข้อมือใหญ่ที่ยื่นมาตรงหน้ารู้สึกเจ็บที่ข้อเท้าแต่ทว่าความเจ็บมันน้อยกว่าความกลัวเขตมองเห็นพุ่มไม้ข้างหน้าที่พอจะซุกตัวหลบได้จึงรีบพยุงร่างเล็กเข้าไปในนั้นเสียงของพวกที่วิ่งตามมาเริ่มหายไปเพราะเอ็มและพวกเข้ามาช่วยได้ทันเวลาชายหนุ่มจึงพารุ้งไพรินกลับถึงบ้านอย่างปลอดภัยณที่บ้านพ่อเลี้ยงดิเรกลูกน้องทั้งหมดเข้ามารายงานว่าทำงานไม่สำเร็จทำให้พ่อเลี้ยงโกรธจัด
ซัดหน้าลูกน้องไปคนละทีพวกมึงมันไม่ได้เรื่องสักคนเลี้ยงเสียข้าวสุกจริงๆผู้หญิงตัวเล็กๆคนเดียวก็ยังจับตัวมาไม่ได้พวกเราเกือบได้ตัวแล้วครับพ่อเลี้ยงแต่ว่ามีคนมาช่วยไว้ก่อนใครวะถามด้วยความเกรี้ยวกราดไม่รู้ครับแต่พวกเราจดทะเบียนรถมันไว้แล้วครับสืบให้ได้ว่ามันเป็นใครน้องสาวไอวินมันคงอยู่กับไอหมอนั่นจับตัวน้องสาวมันมาให้ได้กูจะจัดการกับน้องสาวมันแล้วพ่อเลี้ยงจะเอายังไงกับไอคนที่ช่วยไว้ครับลูกน้องถามขึ้นเพราะยังอยากจะแก้ตัวอีกครั้งใครที่ขวางทางกูเก็บให้หมดดวงตาของคนออกคำสั่งดุดันอย่างเอาเรื่องเช้าวันต่อมารุ้งไพลินลืมตาตื่นขึ้นเมื่อสาวใช้มาเคาะประตูห้องคุณเขตให้นางเข้ามาดูว่าคุณรุ้งไม่สบายหรือเปล่าแล้วตอนนี้อาหารเช้าก็พร้อมแล้วค่ะคุณเขตตื่นแล้วเหรอจ๊ะตื่นแล้วค่ะรออยู่ที่ห้องอาหารขอบใจจ้าเดี๋ยวฉันลงไปหญิงสาวขยับตัวลุกขึ้นเพื่อเข้าห้องน้ำแต่ก็ต้องหน้านิ่วเพราะรู้สึกเจ็บที่ข้อเท้าพอก้มดูก็พบว่ามันบวมและรู้สึกเจ็บแต่หญิงสาวก็กัดฟันทำธุระในห้องน้ำจนเสร็จพอลงมาที่ห้องอาหารก็พบว่าเขตกำลังนั่งดื่มกาแฟอยู่คนเดียวพอหญิงสาวนั่งลงอาหารก็พร้อมเสิร์ฟทันทีเป็นยังไงบ้างเมื่อคืนนอนหลับไหมก็หลับบ้างตื่นบ้างค่ะคุณคงตกใจกับเรื่องเมื่อวานนี้แล้วก็แปลกที่ด้วยคงใช่ค่ะหลังจากนั้นก็ก้มหน้าก้มตาทานอาหารต่อจนเสร็จเขตจึงเอ่ยขึ้นป้านวลครับให้เอ็มไปเตรียมรถเดี๋ยวผมต้องไปโรงพยาบาลเขาหันไปสั่งแม่บ้านแล้วจึงหันมาทางคนที่นั่งอยู่ตรงข้ามคุณต้องไปหาหมอกับผมไปทำไมคะชายหนุ่มชี้ไปที่ข้อเท้าของหญิงสาวที่เริ่มบวมอย่างเห็นได้ชัดไม่เป็นไรค่ะทายาหมองเดี๋ยวก็หายให้คุณหมอเขาเช็คดูก่อนถ้าไม่เป็นอะไรมากก็คงได้ยามาทาหรือไม่ก็ยากินพูดจบร่างสูงก็เข้ามาอุ้มร่างของหญิงสาวแล้วพาเดินไปที่รถแล้ววางร่างของเธอลงพร้อมกับออกคำสั่งให้เอ็มขับรถไปที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งเมื่อเข้าตรวจก็พบว่ามีอาการข้อเท้าอักเสบพยาบาลจึงใช้ผ้าพันข้อเท้าไว้พร้อมกับจ่ายยาให้มาทานต่อที่บ้านจากเรื่องที่เขตถูกรอบทำร้ายป้านวลได้รายงานเรื่องราวทั้งหมดให้กับคุณมาราตรีผู้เป็นมารดาได้ทราบทำให้คุณมาราตรีเป็นกังวลกลัวว่าลูกชายจะได้รับอันตรายมากไปกว่านี้เพราะเขตคือทายาทคนเดียวของตระกูลฉัตรบดินทร์เขตอายุ32ปีแล้วแต่ดูเหมือนว่าเขาไม่สนใจผู้หญิงคนไหนเลยซึ่งเรื่องนี้ทำให้ผู้เป็นมารดาร้อนใจยิ่งนักจึงเริ่มมองหาสาวๆมาเป็นสะใภ้และในที่สุดจึงตัดสินใจทาบทามรัตติรสลูกสาวของคุณสจีเพื่อนสนิทเพื่อพาไปให้เขตได้ดูตัวนี่ตาเขตแม่ได้ข่าวว่าเกิดอุบัติเหตุขึ้นใช่ไหมผมปลอดภัยดีครับคุณแม่ไม่ต้องห่วงถึงลูกจะโตแล้วแต่แม่ก็ยังเป็นห่วงอยู่ดีนั่นแหละต่อไปผมจะระวังตัวให้มากครับคุณแม่ไม่ต้องเป็นกังวลนะครับแม่น่ะแก่แล้วจะตายวันตายพรุ่งก็ยังไม่รู้เลยแม่อยากให้เขตแต่งงานกับหนูรัตติรสนะแค่นี้ก่อนนะครับคุณแม่พอดีผมนัดลูกค้าไว้มาดูลำไยอบแห้งครับชายหนุ่มวางสายไปโดยไม่รอให้มารดาได้พูดเรื่องแต่งงานต่อเวลาผ่านไปเดือนกว่าแล้วที่รุ้งไพลินมาอาศัยอยู่กับเขตเพื่อรอวันที่พี่ชายจะกลับมาในตอนนี้หัวใจของเขตเริ่มหวั่นไหวไปกับความน่ารักของรุ้งไพลินซึ่งเมื่อข้อเท้าของหญิงสาวหายแล้วเธอจึงมีเวลาว่างเข้าไปช่วยงานในโรงงานแปรรูปผลผลิตมากขึ้นจากความขยันขันแข็งเอาการเอางานทำให้ชายหนุ่มเกิดความประทับใจในตัวเธอมากขึ้นเช่นกันในวันนี้เป็นวันหยุดเขตกลับมาจากข้างนอกเขาขับรถแล่นเข้ามาจอดที่บริเวณหน้าบ้านขณะที่คนในครัวกำลังเร่งทำอาหารมื้อเย็นป้านวลครับคุณลุงไปไหนครับพอมาถึงเขตก็ถามหาหญิงสาวด้วยความเคยชินเห็นว่าไปเล่นน้ำที่ฝายท้ายสวนลิ้นจี่นะคะไปกับใครไปกันหลายคนค่ะเขตไม่ถามอะไรต่อ
เขารีบบึงรถออกไป เพราะเห็นว่าฝนตั้งเขามาแต่ไกล ใช้เวลาเพียง 20 นาทีก็มาถึงฝ่ายน้ำล้นท้ายสวนที่ติดกับเชิงเขา ร่างสูงยืนเท้าเอว มองไปที่ท้องฟ้า แล้วบอกกับคนงานให้ขึ้นจากน้ำเก็บข้าวของแล้วบอกให้เดินทางกลับที่พักโดยเร็ว แล้วคุณลุงอยู่ไหนล่ะ เขตถามขึ้น เมื่อมองไม่เห็นรุ้งไพรินอยู่ในกลุ่มนั้น เล่นน้ำอยู่ตรงโน้นครับนาย ชายหนุ่มก้าวขายาวๆเดินตามไปที่คนงานบอก ก็เห็นว่าร่างเล็กขึ้นจากน้ำพอดี แล้วมาหยุดยืนอยู่ตรงหน้าของเขา เรือนผมถูกม้วนเป็นมวยขมวดไว้ด้านหลัง มัวทำอะไรอยู่ ฝนกำลังจะตกแล้ว คนพูดก้าวเดินแล้วคว้าหมับไปที่ข้อมือเล็ก ลากแขนแล้วพาเดินไปด้วยกัน พร้อมกับลมที่พัดมาอย่างรุนแรง ราวกับพายุ เขตจึงเปลี่ยนทิศทางในการเดิน เขารู้ดีว่าต่อให้วิ่งก็ไม่พ้น ทั้งฟ้าและปริมาณฝนที่แรงขึ้นเรื่อยๆ เราคงกลับไม่ทัน ต้องหาที่หลบฝนก่อน เขาบอกแล้วรีบวิ่งลากแขนของหญิงสาวไปอีกทาง จนกระทั่งพากันเข้ามาอยู่ในกระท่อมที่สร้างไว้พักชั่วคราว พอที่จะหลบฝนได้บ้าง เสียงฟ้าที่แผดคำรามดังสนั่นทำให้หญิงสาวสะดุ้งโยง เธอเบียดตัวเข้าไปจนชิดกับคนร่างใหญ่ด้วยความกลัว สักพักก็มีแสงสว่างจากไฟฉายของเขาที่พกติดตัวมาด้วย เขตจุดไฟในเตาเล็กๆเพื่อให้ความอบอุ่น หญิงสาวนั่งลงแล้วยื่นมือขึ้นเหนือเปลวไฟเพื่อให้ความอบอุ่นกับร่างกาย ชายหนุ่มถอดเสื้อยืดของตัวเองออกแล้วบิดไล่น้ำฝนจนมาดพร้อมกับสลัดผึ่งไว้ที่ราวข้างผนังกระท่อม คุณก็ควรถอดเสื้อออกมาผึ่งก่อนนะ เดี๋ยวจะไม่สบายเอา ผมจะหลบไปอยู่มุมนู้น สัญญาว่าจะไม่มองเด็ดขาด คำพูดน้ำเสียงราบเรียบแต่ทำเอาคนฟังเขินจนหน้าแดง ไม่เป็นไรค่ะ แต่ฝนแบบนี้น่าจะตกทั้งคืน คุณอาจจะมีอาการปอดบวมได้นะครับ ชายหนุ่มยิ้มอ่อน เขาอ่านความคิดของเธอออก ผมรู้ว่าคุณอาย แต่เวลานี้ต้องห่วงตัวเองก่อน อีกอย่างมืดขนาดนี้ผมมองไม่เห็นอะไรบนตัวคุณหรอก หญิงสาวทำหน้าเหมือนจะร้องไห้และเริ่มกลัวในสิ่งที่เขาพูด จึงรีบทำตาม เธอค่อยๆถอดเสื้อออก หลังจากนั้นก็บิดจนมาด แล้วตั้งใจว่าจะสวมกลับ แต่ทว่าขณะที่สลัดเสื้ออยู่นั้น เสื้อกลับหลุดมือแล้วตกไปที่พื้น อุ๊ย เสียงนั้นทำให้เขตหันมามอง กรอบใบหน้าเนียนที่เด่นชัดเป็นธรรมชาติ แต่สายตาเจ้ากรรมกลับไล่ลงไปที่สองก้อนเนื้อที่เบียดกันอยู่ ภายใต้บาลูกไม้สีเนื้อดูเซ็กซี่ของหญิงสาว ก่อนจะกระพริบตาทีๆเพื่อดึงสติกลับคืนมา ตั้งแต่อยู่ใกล้ชิดกันทุกวัน มีวันนี้ที่สายตาของเขามองเห็นเธอเป็นสาวเต็มตัวและมีเสน่ห์ยิ่งนักทำให้หัวใจของเขาเต้นแรงมากขึ้น เมื่อรู้ตัวเองว่ามองนานเกินไปชายหนุ่มจึงรีบหันหลังกลับ ฝนคงตกทั้งคืน คุณนอนพักที่เสื่อตรงนั้นก่อนเถอะ ถ้าฝนหยุดเมื่อไรผมจะรีบปลุกทันที ชายหนุ่มชี้ไปที่เสื่อสีน้ำตาลที่ปูอยู่อีกฝั่งของกระท่อม แล้วจึงลุกขึ้นเดินไปหยิบกิ่งไม้มาเติมเชื้อไฟ หญิงสาวล้มตัวลงนอน แค่หลับตาลงด้วยความเหนื่อยก็พลอยหลับไปโดยไม่รู้ตัว ภาพของหญิงสาวตรงหน้าของชายหนุ่มที่ไม่เคยหวั่นไหวกับผู้หญิงคนไหนมาก่อน เขาถึงกับหัวใจเต้นแรง ในขณะนั้นเองร่างเล็กก็ต้องสะดุ้งสุดตัว เมื่อมีสายฟ้าผ่าไม่ไกลจากกระท่อมนัก ด้วยความตกใจหญิงสาวผุดลุกขึ้นนั่ง แล้วผวาตัวเข้ากอดร่างสูงใหญ่ของชายหนุ่มเอาไว้ ด้วยเนื้อตัวที่สั่นเทา เขตกอดร่างบางไว้แนบอกพรางปอบเบาๆความหนาวเย็นกับอากาศที่เป็นใจทำให้วงแขนแข็งแรงรัดร่างเล็กแน่นเข้าไปอีก ความรู้สึกวาบหวามก็เกิดขึ้น มือหนาเชยคางโมนขึ้นพร้อมกับใบหน้าคมเข้มก้มลงมาแนบริมฝีปากหนาเข้าหากลีบปากอิ่มความหวานความระมุนทำให้เขาขาดความยับยั้งชั่งใจหญิงสาวตัวสั่นสะท้านกับสัมผัสที่แปลกใหม่ทั้งมือและร่างกายของเขา
ทำให้เนื้อตัวของรุ้งไพรินร้อนราวกับไฟแล้วเปลี่ยนเป็นนุ่มนวลอ่อนหวานและเขาก็คือคนแรกที่สอนประสบการณ์รักให้กับเธอพายุเสน่หาของเขาพัดโถมลงบนร่างของเธอลูกแล้วลูกเล่าจนเธอต้องกรีดร้องออกมากระทั่งได้จางหายไปฝนหยุดตกนานแล้วแต่ชายหนุ่มยังปล่อยให้คนตัวเล็กนอนซุกอยู่กับอ้อมแขนของตนจนแสงสีทองเริ่มโผล่ขึ้นจากนั้นเขตจึงพารุ้งไพรินกลับบ้านขึ้นไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าผมจะรอที่ห้องอาหารนะรุ้งยังไม่หิวเลยค่ะไม่หิวก็ต้องทานคุณไม่ได้ทานอะไรตั้งแต่เมื่อคืนผมจะไปรอในห้องอาหารนะเมื่อหญิงสาวอาบน้ำสระผมและแต่งตัวเสร็จแล้วร่างบางนั่งลงที่ปลายเตียงในใจคิดถึงเรื่องราวของตัวเองตั้งแต่เดินทางมาถึงเมืองไทยเพื่ออยู่กับพี่ชายแต่เมื่อเกิดเรื่องขึ้นและพี่ชายกลับไม่อยู่เธอจึงเหมือนคนเคว้งคว้างเพราะไม่รู้จักญาติที่เมืองไทยเลยหากจะเดินทางกลับไปที่อเมริกาเธอก็เคลียร์ทุกอย่างจบไปหมดแล้วคุณติดต่อพี่วินได้ไหมคะเขาปิดมือถือตลอดตอนนี้ยังติดต่อไม่ได้เลยคำพูดของเขาทำให้หญิงสาวเต็มไปด้วยความกังวลและนึกเป็นห่วงพี่ชายผมคิดว่าเขาเอาตัวรอดได้สบายๆคุณไม่ต้องเป็นห่วงเขาหรอกวันต่อมาเขตเข้าไปติดต่องานในตัวจังหวัดโดยมีเอ็มเป็นคนขับรถให้และหลังจากเสร็จงานแล้วกำลังจะกลับบ้านก็รู้ว่ารถของเขากำลังถูกติดตามเมื่อถึงถนนที่ค่อนข้างโล่งเหลือรถไม่กี่คันที่วิ่งอยู่เอ็มจึงเร่งความเร็วขึ้นแต่ทว่ามันก็เร่งตามมาถ้าจะไม่ค่อยดีแล้วครับนายมีคนตามเรามาขณะนั้นเองรถลูกน้องของพ่อเลี้ยงดิเรกก็เร่งขึ้นมาเทียบพร้อมกับยกปืนขึ้นเตรียมยิงแต่เอ็มก็เร่งเครื่องหนีได้ทันในขณะนั้นเขตก็ได้โทรเรียกทีมบอดี้การ์ดที่เขาวางแผนให้ขับรถตามมาห่างๆก็รีบเข้ามาประกบรถของคนร้ายและเบียดจนรถของมันเสียหลักลงข้างทางทำให้รถของตำรวจที่ตามมาอีกคันสามารถจับลูกน้องของพ่อเลี้ยงดิเรกได้ทั้งหมดและนำสืบไปสู่การจับกุมพ่อเลี้ยงดิเรกพร้อมกับยาเสพติดที่ซุกไว้ในห้องใต้ดินตกเป็นข่าวใหญ่ระดับประเทศเลยทีเดียวที่กรุงเทพคุณมาราตรีได้ข่าวเรื่องลูกชายจึงกังวลมากเดินกลับไปกลับมาอย่างใช้ความคิดก่อนจะหยิบมือถือกดหาลูกชายตาเขตแม่จะโทรมาบอกว่าอีก3 วันไปรับแม่กับน้าสจีที่สนามบินด้วยนะอะไรนะครับจากท่านั่งที่สบายๆบนโซฟาถึงกับเด้งตัวขึ้นนั่งหลังตรงทันทีเมื่อได้ยินว่าครอบครัวของน้าสจีจะมาด้วยเพราะเขาคาดเดาได้ว่าคงหนีไม่พ้นจับเขาแต่งงานกับรัติรสลูกสาวของเพื่อนบารดาเป็นแน่ทำไมล่ะหรือว่าไม่อยากให้แม่ไปหาไม่ใช่อย่างนั้นครับคือว่าช่วงนี้ผมงานยุ่งมากกลัวว่าจะดูแลคุณแม่และเพื่อนไม่ดีเท่าที่ควรนะครับลูกไม่ต้องกังวลเรื่องนั้นหรอกแม่ให้หนูรัติรสไปด้วยดูแลได้ทุกอย่างเอาเป็นว่าลูกไปรับแม่ด้วยก็แล้วกันผู้เป็นมารดาพูดจบก็ตัดสายไปทำให้เขตร้อนใจมากเพราะเขาไม่อยากแต่งงานกับรัติรสเป็นผู้หญิงสวยก็จริงแต่หล่อนใช้เงินซื้อทุกอย่างที่อยากได้เสื้อผ้าหน้าผมก็ต้องมีแบรนด์เพราะชีวิตของหล่อนติดแกรมในที่สุดเขตก็ตัดสินใจที่จะทำตามใจตัวเองคุณรุ้งคะคุณเขตเชิญที่ห้องทำงานค่ะสาวใช้ขึ้นมาเคาะประตูเรียกที่หน้าห้องและแจ้งคำสั่งของเจ้านายขอบใจจ้าเดี๋ยวฉันตามไปหลังจากคืนวันนั้นรุ้งไพรินก็พยายามหลบหน้าหลบตาเขาอยู่หลายครั้งเพราะยังทำตัวไม่ถูกหญิงสาวรีบเดินลงไปยังห้องทำงานเขาอย่างไวในใจคิดว่าเขาน่าจะแจ้งเรื่องของพี่ชายพี่มีเรื่องสำคัญจะคุยด้วยเรื่องของพี่วินใช่ไหมคะหญิงสาวแอบมองใบหน้าของชายหนุ่มซึ่งวันนี้เขาดูหล่อเข้มเป็นพิเศษเพราะโกนหนวดโกนเขาเรียบร้อยไม่ใช่แต่เป็นเรื่องของเรา2 คนสีหน้าของหญิงสาวเต็มไปด้วยความสงสัยคือพี่จำเป็นต้องแต่งงาน
หัวใจของหญิงสาวกระตุกปูบและรู้สึกเจ็บแปรบขึ้นมาแล้วพี่เขตมาบอกรุ้งทำไมคะทำไมไม่ไปบอกผู้หญิงของพี่เขตล่ะคะน้ำเสียงฟังดูน้อยใจเมื่อคิดว่าเขากำลังจะแต่งงานกับผู้หญิงคนอื่นก็พี่กำลังคุยอยู่นี่ไงครับกับรุ้งเหรอคะสีหน้าของหญิงสาวแปรเปลี่ยนเป็นตกใจพี่เขตไม่จำเป็นต้องมารับผิดชอบรุ้งหรอกนะคะรุ้งเข้าใจว่าคืนนั้นอารมณ์มันพาไปแต่สำหรับพี่มันไม่ใช่แค่อารมณ์พี่ชอบรุ้งจริงๆชอบแบบอยากแต่งงานด้วยน่ะแต่ว่าพี่เขตไม่จำเป็นต้องช่วยเหลือเราสองคนถึงขนาดเอาชีวิตของตัวเองเข้ามาเสี่ยงก็ได้นะคะพี่อายุ32แล้วถึงเวลาต้องแต่งงานเสียทีอีกอย่างไอวินมันก็เป็นเพื่อนที่พี่รักรุ้งไม่ต้องกังวลเรื่องนั้นเลยแต่เราเพิ่งรู้จักกันไม่กี่เดือนเองนะคะหญิงสาวสบตาคู่คมนั้นเพื่อค้นหาความจริงแต่เธอก็อ่านความคิดของเขาไม่ออกพี่ต้องการแค่ความจริงใจเท่านั้นเรายังมีเวลาศึกษากันและกันจนชั่วชีวิตหรือว่ารุ้งมีแฟนอยู่แล้วรุ้งยังไม่มีแฟนค่ะถ้าอย่างนั้นก็ไม่มีปัญหาเอาเป็นว่าพรุ่งนี้เราไปจดทะเบียนกันที่อำเภอส่วนงานแต่งค่อยจัดทีหลังรุ้งไพรินถึงกับอึ้งไปไม่ถูกนึกดีใจที่เขารับผิดชอบเรื่องในคืนนั้นเรื่องพิธีแต่งไม่จำเป็นหรอกค่ะเพราะรุ้งไม่มีญาติหรือเพื่อนที่นี่เลยมีแค่พี่วินคนเดียวเช้าวันต่อมาเขตพารุ้งไพรินเข้าไปในตัวเมืองเพื่อซื้อแหวนแต่งงานและจดทะเบียนกันที่อำเภอหลังจากจดทะเบียนเรียบร้อยแล้วจึงกลับบ้านและโทรหาชัชวินนี่แกแต่งงานกับน้องฉันจริงๆเหรอวะคนอยู่ไกลแทบไม่อยากเชื่อเมื่อเพื่อนรักโทรมาบอกข่าวดีดูแกดีใจมากนะที่ได้ฉันเป็นน้องเขยก็แน่สิวะที่ได้คนดีๆอย่างแกมาดูแลน้องสาวฉันแล้วนี่แม่แกยอมเหรอวะยอมหรือไม่ยอมก็แก้ไขอะไรไม่ได้แล้วเพราะฉันกับน้องแกจดทะเบียนกันเรียบร้อยแล้วเว้ยดูแลน้องฉันดีๆนะอีกไม่นานฉันก็จะกลับเมืองไทยแล้วชัชวินหัวเราะเสียงดังแล้วก็ตัดสายไปเขตขับรถพามารดาและคุณสจีพร้อมทั้งรัติรสมาจอดที่หน้าเรือนไม้หลังใหญ่2 ชั้นสไตล์รีสอร์ทของไร่ฉัตรบดินทร์ที่ตกแต่งแบบเรียบๆแต่ทว่าดูหรูหราชายหนุ่มเดินนำหน้าทั้งหมดไปพักผ่อนที่ห้องรับแขกก่อนจะแยกย้ายไปพักต่อในห้องรับรองบ้านพี่เขตสวยนะคะคุณแม่รัติรสพูดกับมารดาหลังจากเดินสำรวจบ้านด้วยความพอใจเฟอร์นิเจอร์ทุกชิ้นล้วนแต่เป็นเกรดพรีเมียมแล้วแกคิดยังไงพอจะอยู่ที่นี่ได้ไหมผู้เป็นมารดาเอ่ยขึ้นหลังจากที่ลูกสาวซุดตัวลงนั่งฝั่งตรงข้ามได้สิคะถ้ามีเงินให้รถช้อปปิ้งยิ่งดีใหญ่เลยแม่ว่าอยู่ทางนี้ก็ดีเหมือนกันแกจะได้ลดความฟุ่มเฟือยลงบ้างแม้ถ้ารถทำตัวโทรมแม่ก็เสียหน้าแย่สิคะแกก็เบาๆเรื่องเงินลงหน่อยสิช่วงนี้เศรษฐกิจฝืดเคืองบริษัทคุณพ่อก็ขาดทุนมาหลายเดือนแล้วถ้าแกได้แต่งงานกับคุณเขตก็พอจะได้เงินมาพยุงฐานะของบ้านเราได้บ้างงั้นรถจะไปอาบน้ำแต่งตัวสวยๆออกไปทานข้าวเย็นดีกว่าคุณเขตจะได้ประทับใจหญิงสาวบอกด้วยใบหน้ายิ้มแย้มการเดินทางมาครั้งนี้หล่อนได้เลือกชุดสวยๆมาด้วยและมั่นใจว่าความสวยของตัวเองจะสามารถทำให้เขตชื่นชอบได้อย่างแน่นอนภายในห้องนอนใหญ่ที่ตอนนี้รุ้งไพรินได้ย้ายเข้ามาอยู่นอนห้องเดียวกับเขตแล้วหลังจากที่หญิงสาวช่วยป้านวลทำอาหารสำหรับมื้อเย็นเรียบร้อยแล้วจึงขึ้นไปอาบน้ำและเปลี่ยนเสื้อผ้าพี่จะพารุ้งไปแนะนำให้รู้จักกับคุณแม่พี่รุ้งกลัวว่าคุณแม่จะไม่ยอมรับนะคะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นขอให้รุ้งตั้งสติไว้ก็พอยังไงแล้วพี่ก็จะอยู่เคียงข้างรุ้งเสมอเมื่อถึงเวลาอาหารเย็นทุกคนก็ลงมาพร้อมหน้ารุ้งไพรินยกมือไหว้แม่ของสามีอย่างนอบน้อมคุณมรตีเพียงรับไหว้โดยไม่เอ่ยอะไรรุ้งครับนี่นะสจีเป็นเพื่อนของคุณแม่แล้วนั่นคุณรัติรสสวัสดีค่ะคุณน้าสจีสวัสดีค่ะคุณรัติรส
หญิงสาวยกมือไหว้ผู้ใหญ่และยิ้มให้กับรติรสแล้วจะไม่แนะนำตัวให้เรารู้จักหน่อยเหรอคะรติรสเดินไปคล้องแขนของเขตแล้วยิ้มหวานให้อ๋อขอโทษครับที่ไม่ได้แนะนำตั้งแต่แรกคุณแม่ครับทุกคนครับนี่รุ้งไพลินภรรยาผมแกว่าอะไรนะตาเขตร่างของคุณมรตีลุกขึ้นแล้วจ้องหน้าลูกชายด้วยความตกใจคือผมจดทะเบียนกับรุ้งเมื่อวานนี้ครับทำไมเรื่องสำคัญขนาดนี้แกไม่บอกแม่ก่อนตาเขตผมตั้งใจจะบอกต่อหน้าคุณแม่นะครับชายหนุ่มคิดว่าเรื่องการมีคู่ครองเขาควรเลือกภรรยาเองเพราะเธอคนนั้นจะต้องอยู่ด้วยกันไปจนแก่จนเฒ่านี่มันอะไรกันทำไมลูกเลือกผู้หญิงไม่มีหัวนอนปลายเท้ามาเป็นเมียสายตาของผู้เป็นมารดามองลูกสะใภ้อย่างไม่พอใจรุ้งเป็นน้องสาวของเพื่อนรักของผมเองครับคุณแม่ชายหนุ่มพยายามอธิบายตาเขตแต่งงานแล้วเรื่องที่เราคุยกันล่ะจะทำยังไงดีหลังจากที่ได้สติคุณสจีก็ถามถึงคำมั่นสัญญาที่เคยคุยกันไว้ก่อนหน้านี้และความหวังที่จะให้เขตช่วยกอบกู้ฐานะเรื่องการเงินก็พังทลายลงฉันขอคุยกับลูกก่อนแต่ว่าเขาแต่งงานกันแล้วนะฉันไม่ยอมให้ลูกสาวฉันเป็นเมียน้อยหรอกนะแอบแต่งกันได้ก็เลิกกันได้คุณมารตีหันไปถามรุ้งไพรินเธอต้องการเงินเท่าไหร่ว่ามาคุณแม่คิดจะทำอะไรครับแม่ไม่ได้ถามเขตถามเธอตอบมาว่าเธอต้องการเท่าไหร่ผู้สูงวัยเน้นย้ำอย่างต้องการคำตอบรุ้งแต่งงานกับคุณเขตเพราะความรักค่ะรุ้งไม่ได้ต้องการเงินค่ะจองหองได้ตาเขตแม่จะไม่มาเหยียบที่นี่อีกแล้วแกก็ไม่ต้องไปหาแม่ที่กรุงเทพด้วยรุ้งไพลินถึงกับใบหน้าซีดเผือดเพราะห่วงความรู้สึกของสามีแต่เขตนั้นรู้ดีว่าแม่ของเขาโกรธลูกชายคนนี้ไม่ได้นานฉันจะกลับกรุงเทพพรุ่งนี้ถ้าเธออยากเที่ยวต่อฉันจะให้คนไปจองโรงแรมในเมืองให้คุณมรตีหันไปบอกกับเพื่อนสนิทฉันก็จะกลับเหมือนกันเธอจองไฟล์กลับให้ฉันด้วยล่ะแต่คุณแม่คะรติรสเอ่ยขึ้นแต่คุณสจีจูงมือพาลูกสาวเดินออกจากห้องไปแค่นี้ก็อายจะแย่อยู่แล้วอุตส่าห์พาลูกสาวมาเสนอให้กับผู้ชายถึงที่บ้าน1 ปีผ่านไปรุ้งไพรินได้คลอดลูกชายให้กับเขตและตั้งชื่อว่าให้น้องรามป้านวลโทรรายงานถึงความน่ารักน่าชังให้กับผู้เป็นย่าได้ฟังเกือบทุกวันจนคุณมรตีเองก็อยากจะเห็นหน้าหลานแต่ก็ยังมีทิฐิสูงอยู่เขตเองก็อยากพาลูกชายไปหาผู้เป็นย่าอยู่เหมือนกันจนกระทั่งน้องรามอายุได้1 ขวบเขาจึงพาภรรยาและลูกเดินทางมากรุงเทพโดยไม่บอกมารดาก่อนเมื่อมาถึงที่บ้านชายหนุ่มจึงอุ้มน้องรามและพาภรรยาเข้ามากราบผู้เป็นย่าที่ห้องนั่งเล่นคุณแม่ครับผมพาหลานมากราบครับเขตกราบไปที่ตักมารดาทำเอาคุณมรตีอึ้งไปเพราะความตกใจไม่คิดว่าลูกชายจะมาหาแล้วหันไปจ้องมองหลานชายใบหน้ายิ้มกว้างแววตาเต็มไปด้วยความเอ็นดูเขตเห็นดังนั้นจึงส่งร่างเล็กกลมป้อมให้กับผู้เป็นย่าได้อุ้มหลานย่าเด็กอะไรไม่หวงตัวเลยคนเห่อหลานหอมแก้มซ้ายขวาอย่างชอบใจแล้วจึงหันไปทางรุ้งไพลินหญิงสาวยกมือขึ้นไหว้สวัสดีค่ะคุณแม่อ๋อสวัสดีแล้วนี่จะมาอยู่ได้กี่วันล่ะน่าจะสัก3 วันนะครับทำไมน้อยจังน้ำเสียงอ่อยลงทันทีเมื่อเห็นว่าจะได้อยู่กับหลานชายน้อยวันแม่คิดว่างานที่นู่นให้ผู้จัดการเขาดูแลไปแล้วทุก2 เดือนค่อยขึ้นไปตรวจความเรียบร้อยก็น่าจะได้นะตาเขตพาลูกพาเมียมาอยู่ที่นี่เลยดีไหมจะดีเหรอครับคุณแม่ชายหนุ่มแอบส่งยิ้มให้กับภรรยาดีสิเอาตามที่แม่บอกก็แล้วกันคุณมรตีรีบพูดสรุปให้หลังจากที่ได้เห็นความน่ารักของหลานชายกลายเป็นคุณย่าที่ติดหลานขึ้นมาทันทีขอบคุณนะคะที่พี่เขตทำเพื่อรุ้งกับลูกอันที่จริงแล้ว
คุณแม่ไม่ได้ใจแข็งอะไรมากนักหรอก แค่เรามอบความรัก ความเอาใจใส่กับท่าน มีหลานให้ท่านอุ้ม แค่นี้ก็ใจอ่อนแล้ว หญิงสาวยิ้มแล้วโอบกอดไปที่เอวของสามีอย่างรักใคร่ ผมดีขนาดนี้แล้ว จะมีรางวัลให้ไหมนะ แล้วพี่เขตอยากจะได้อะไรล่ะคะ ชายหนุ่มทำท่าคิด พร้อมกับแววตาเจ้าเร่ห์ น้องรามก็โตแล้ว เรามีลูกสาวเพิ่มอีกสักคนดีไหม แต่ว่าเรื่องนี้พี่เขตก็ต้องขยันทำการบ้านสิคะ หญิงสาวบอกพร้อมกับหัวเราะเสียงใส นี่รุ้งกำลังท้าพี่อยู่นะ เขาไม่พูดเปล่า แต่ทว่าวงแขนแข็งแรงก็ช้อนอุ้มร่างของหญิงสาวขึ้น แล้วไปวางที่เตียงใหญ่ ใบหน้าของทั้งคู่เต็มไปด้วยความสุข เขตก้มลงจูบภรรยาอย่างนุ่มนวลแสนหวาน ทุกสัมผัสที่มอบให้คือความรัก รุ้งไพรินเองก็เผยความรู้สึกที่มีทั้งหมด ให้กับเขาได้รับรู้ ว่าเธอรักเขามากเพียงใด และจะรักเขาตลอดไป จบบริบูรณ์ รับฟังนิยายจบแล้ว อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ